วันนี้เรามาทำเมนูตำขนมจีนนะคะใส่สตอใส่ถั่วงอกนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีเมนูนึ่งลูกชิ้นปลานะคะหอมมากเลยค่ะลูกชิ้นปลานึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีผักนะคะกระเจี๊ยบแตงกวาถั่วงอกค่ะเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะไปกันเลยค่ะเรามาดูเครื่องตำขนมจีนกันเลยค่ะมีมะเขือเทศมีสตอด้วยนะคะแล้วก็มีผักนี่เป็นกระเจี๊ยบนะคะกินกับแล้วก็แตงกวาแล้วก็ใส่ถั่วงอกค่ะตำในขนมจีนค่ะมาตำขนมจีนกันเลยนะคะนี่กระเทียมใส่ไปแล้วนะคะมะเขือเทศนี่ปรุงรสก่อนนะคะมะนาวใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะน้ำปลาร้าแซ่บไหมนะคะกินมาเป็นหลายขวดแล้วค่ะอร่อยมากเลยน้ำปลาร้าแซ่บไหมใส่ขนมจีนลงไปเลยค่ะปรุงรสเรียบร้อยขนมจีนน่ากินมากเลยค่ะแห้งแล้วก็เส้นสวยเหนียวนุ่มค่ะขออภัยนะคะมุมภาพอาจจะไม่สวยถ้าขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเส้นแห้งๆอร่อยมันจะทำให้ตำอร่อยนะคะมันอยู่ที่ขนมจีนด้วยนะคะมันอยู่ที่เส้นขนมจีนด้วยค่ะคนหน่อยคนขึ้นคนหน่อยแล้วก็ใส่สตอลงไปเลยนะคะสตอแล้วก็มีถั่วงอกค่ะใส่สตอลงไปอีกนิดนึงคนหน่อยชิมไหมชิมดูก่อนนะโอเคไหมคะปลาร้าอีกนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมเพราะใส่ขนมจีนนะต้องขนมจีนมันจะดูดนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะหอมมากเลยค่ะขนมจีนเจ้านี้อร่อยนะคะถ้าบางเจ้านี่คือแบบมันเส้นเล็กๆค่ะมันไม่อร่อยแต่อันนี้มันเหนียวนุ่มมันแห้งดีมันอร่อยมากเลยค่ะไปกันเลยค่ะตอนนี้ลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะคะนึ่งหอมๆเลยค่ะมีใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะน่ากินมากเลยค่ะลูกชิ้นปลานะคะอร่อยค่ะเสร็จเรียบร้อยไปทำน้ำจิ้มต่อเลยค่ะแล้วก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะใส่กระเทียมใส่พริกลงไปค่ะแล้วก็มาปรุงรสกันเลยนะคะก็ใส่มะนาวค่ะเดี๋ยวจะเปล่าค่ะใส่น้ำปลานะคะผงความอร่อยใส่ไปแล้วนะคะนิดนึงมีมะนาวน้ำปลาค่ะแล้วก็ผงความอร่อยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเรากินกับลูกชิ้นนึ่งนะคะค่ะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผักค่ะ กระเจี๊ยบนี่อร่อยมากเลยนะคะกินกับส้มตำกินกับยำอะไรเงี้ยจิ้มเสร็จเรียบร้อยเรามาทานกันเลยค่ะมากินด้วยกันนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แพมด้วยนะคะเรามากินกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ